ไก่ทอยพอเนาะถ้าก็เริ่มขั้นช่วงอาทิตย์แล้วมาอาทิตย์นี้เนาะโอเคพี่น้องวันนี้ที่มาเกลือไก่โตเนาะอันนี้จะเป็นลูกข้างตัวน้ำซ่องด้วยพี่น้องยาขมองนักขึ้นไม่ได้กินมา1,030แล้วอย่าแบบตุ้งนี่อ่ะถ้าเขาตามไว้นะเชื่องมันอันนี้จะเป็นแม่ข้าวเมื่อกี้จะเป็นเมียของตัวน้ำซ้ำเด้อพี่น้องผู้ใหญ่เนาะส่วนพวกนี้จะเป็นซีโตนี่จะเป็นลูกตัวน้ำซ่องเนาะลูกออกมาเรื่องงามหมดเลยทุกตัวเลยทั้งตัวผู้ตัวแม่เนาะแล้วซ่องตัวอันนี้มันน้ำท่วมเรามันไกลไล่น้ำมาเนาะก็เลยจับมาเลี้ยงซะซ่องตัวเลยอย่าเชื่องเลยว่าไข่ไหลยังมีโชคเพื่อนเราไปปุ๊บเกี่ยวกับโยเตื้องบุฟเฟ่เลยมันนี่นะแม่นี้เนาะได้ก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แล้วเพราะว่ามันเรื่องแล้วก็จุ้งงามเนาะพวกนี้ตัวนี้กับตัวนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์เนาะเบิ่งส่งแล้วซ่องตัวนี้มันห้าวสุดเลยซ่องตัวนี้กับตัวนี้ตัวเครื่องกลางนี้ยักยานเนาะเป็นอ้ายเพิ่นเราเป็นยานตัวนี้เอาไว้ลิ้นเนาะไส้ตีปีกดังๆไส้เสี่ยงคอแบบเสี่ยงคอว่านเจี๊ยบลังเลยหรือบวนี่หมูถ่ายบาบูแล้วน้ำเซาเลยไงกินปีกหมาดิเรื่องงามสุดเลยจังเบิ้งปีนานี่มีไก่ลิ้นลายนะเบิ่งเอาเนาะเด็กปันอันนี้ยังบ่ห้าวเถอะปีหน้ามึงแม่นี่มั่งใส่กันซ่องโตนี้เนาะซ่องโตนี้สุดจัดเลยเรื่องงามอ้อยขนาดคนยังมาบ่เต็มเลยนี่แอมแล้วสายตีกระจายแล้วตัวนี้นะขั้น3 บาทเนี่ยไก่ปลาเลียนมาเลยตัวนี้นะอันนี้ลูกเพิ่นนี่ก็ลูกนี่แหละตัวหลักของส่วนตัวนี้แหละตัวหลักของส่วนเมียเพิ่นซ่องตัวหลักแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งตัวน้ำซ่องนี่นะฮะเนาะตัวหลักคือกันข้างบ้านงามๆเลย
มันลูกเจ้าได้อันนั้นนะพ่อใหญ่เอ้ยลูกเจ้าได้อันนั้นอันนี้มันลูกเนาะแต่ความห้าวเนี่ยเพราะว่าพอตัวแม่ก็อย่าว่าได้ตัวน่ะตัวแม่มั่งซะกันแล้วตัวแม่ก็ความห้าวตัวได้ตัวตึงพ่อใหญ่ตีแล้วตายังเบิ่งพี่กอบไม่ใช่เบิ่งไก่เป็นมันยานคนเนาะช่องตัวนั้นกับลึกโยนใจมันขายอยู่ลูกเรื่องคนพ่อสัมพ่อแดงดูเนาะพ่อใหญ่บุคันเสื้อตัวนี้รอดเข้ามาอันเทปขันจากบ้านเด้อแค่คุยถ้าพ่อใหญ่นะบ่ยอมมีเสียงคันเนอะฝั่งเสื้อเนาะ